บายบายบ้านต้องกลับไปทำงานอีกแล้วเร็วไหมคะขยิบตาแป๊บเดียวก็ถึงที่ทำงานแล้วไปดูกันว่าป้ามีผ้ามากขนาดไหนของป้าทั้งนั้นแหละนี่ค่ะวันนี้มีผ้า4 กอง1 2 3 4ไม่มากเลยทำไปเรื่อยค่ะเหนื่อยก็พักเล่นไม่ยากกับงานที่นี่ตอนนี้หลังอาหารมื้อเที่ยงแล้วค่ะหลังมื้อเที่ยงก็มาซักผ้ารีดผ้าค่ะวันนี้กลับมาถึงนี่ก็มื้อเที่ยงพอดีเริ่มงานเลยค่ะมาลากองโตกองแรก4มาแล้วค่ะกองสุดท้ายแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องออกไปเดินค่ะไปแล้วค่ะออกไปเดินก่อนนะคะเดี๋ยวมาค่ะ
ดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็เป็นวันจับเจ้านายอาบน้ำถ้าแกตื่นเร็วก็เสร็จเร็วตื่นเช้าตื่นสายก็เสร็จสายแต่ว่าเราก็ไม่ได้เร่งไม่ต้องเร่งอะไรอะทำไปเรื่อยๆเสร็จแล้วค่ะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ